ค์กดไลค์แล้วก็ถ่ายรูปอยู่นะคะยังไงได้อยู่แล้วนะคะไหนใครหน้าเล่นน้ำหมดอะไรบ้างแต่งหน้าเล่นเลยไปได้หมดนะคะถือไว้ก่อนคนสวยนะคะถือไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเราลงก่อนนะคะตอนนี้ตั้งตึกนะขออนุญาตเราเพื่อนๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะปล่อยไปพร้อมกันและอย่างฝนมันตกด้วยนะคะเราเลยเข้าใจว่าแหมมันอะไรนะคะมันลำบากอะเราเข้าใจนะคะจะบอกว่าบิวตี้ของเรานะคะตรงนี้นี่นะคะกดถูกใจเรียบร้อยกับคุณผู้หญิงคะต้องบอกว่าบิวตี้เราเองว่า